เคครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆที่เจอมากับตัวเองให้ฟังนะครับ แต่ถ้าจะนั่งเล่าในห้องมันก็จะไปธรรมดาไปหน่อย ก็เลยมาหาสถานที่ที่มันเข้ากับบรรยากาศเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ฟังนิดนึงคือบ้านหลังนี้จะปลูกอยู่ห่างจากหลังอื่นๆไม่ค่อยสุงสิงกับใครแต่ก็จะมีรถจากที่อื่นเข้าออกบ้านหลังนี้เป็นประจำบางคืนก็จะมีเสียงสวดเป็นภาษาแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเหมือนทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างคนแถวนี้บอกว่าน่าจะเป็นพวกหมอผีหรือเจ้าลัทธิอะไรสักอย่างคืนหนึ่งมีคนมาหาปลาบังเอิญเดินผ่านมาแถวนี้ได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงร้องโหยหวนขอความช่วยเหลือแกจึงเดินเข้าไปดูปรากฏว่าสิ่งที่แกเห็นคือเจอศพนอนตายรวมกันที่ชั้นบนและน่าจะตายมาเป็นเดือนๆแล้วพอศพเริ่มแห้งแล้วเป็นคดีปริศนาตามตัวศพไม่พบบาดแผลหรือการทำร้ายร่างกายใดๆแต่สิ่งที่หลอนคือชาวบ้านแถวนี้เล่าว่ายังคงได้ยินเสียงสวดและเสียงร้องโหยหวนมาจากบ้านหลังนี้อยู่โอเคเดี๋ยวจะพาไปสำรวจบ้านกันแล้วจะหาที่นั่งเล่าเรื่องให้ฟังนะครับโอเคมาพร้อมละคลิปนี้จะเล่าประสบการณ์ตรงของผมให้ฟังนะครับก็เลยมาหาสถานที่ที่ได้บรรยากาศในการเล่าหน่อยเรื่องที่จะเล่าก็มีอยู่3เหตุการณ์บางเหตุการณ์ทำให้ไม่กล้าปิดไฟนอนไปพักใหญ่บางเหตุการณ์มันเหมือนหนังผีผสมหนังฆาตกรรมยังสงสัยทุกวันนี้ว่ามันคืออะไรวันหนึ่งไอ้โจ๊กเพื่อนสนิทสมัยเรียนมันชวนไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนมันชื่อต้นซึ่งผมก็เคยเจอแต่ก็ไม่ได้สนิทมากด้วยความที่ทำงานสายเดียวกันก็เลยคุยกันถูกคอ
นั่งกินกันไปได้ประมาณ3 ทุ่มโทรศัพท์ไอ้โจ๊กก็มีสายเข้ามาเป็นแฟนมันโทรมาบอกว่าลูกมันตัวร้อนต้องกลับไปดูมันก็เลยกลับไปก่อนส่วนผมกำลังติดลมก็เลยนั่งกินต่อกะว่ากินอีกสักพักก็ค่อยกลับแล้วก็เลยมาจนตี 1จนได้มีอยู่ช่วงหนึ่งการสนทนามันขาดช่วงต่างคนต่างเงียบมีความรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆรู้สึกวังเวงบอกไม่ถูกลมพัดเอื่อยๆข้างบ้านปิดไฟนอนกันไปนานแล้วไม่มีรถวิ่งผ่านเลยสักคันบรรยากาศหนังผีชัดไอ้ต้นนอนก่อนไหมเดี๋ยวกูช่วยเก็บโต๊ะๆไอ้ต้นมันนั่งก้มหน้าผมก็คิดว่ามันหลับไอ้ต้นเป็นไรของมึงวะเป็นไงบ้างคะอาหารอร่อยไหมดีใจที่ได้มาเที่ยวที่บ้านนะคะ ผมได้แต่นั่งงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรวะทำไมทำหน้าแปลกๆง่วงแล้วเหรออารมณ์ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกทั้งกลัวทั้งงงมึงมาทำไมที่บ้านกูคราวนี้มันก็สะบัดตัวอีกครั้งผมหันกลับไปมองที่โต๊ะตัวเดิมก็ไม่มีแต่ที่ตกใจที่สุดก็คือมันถือมีดด้วย เฮ้ยโชคดีพอมีแท็กซี่ผ่านมาคนขับถามว่าจะไปไหนครับแต่คำที่ผมตอบไปคือผีหลอกคืนนั้นเข้านอนตามปกติตอนนั้นประมาณตี 1นอนไปได้สักพักกำลังจะเคลิ้มหลับยา ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเสียงมันดังมาจากหน้าต่างตรงปลายเท้าเสียงก็เหมือนคนเรียกปกติผมก็ไม่ได้ตอบที่สำคัญคือผมขยับตัวไม่ได้สักพักเสียงก็หายไปแต่ผมก็ยังขยับตัวไม่ได้จู่ๆก็มีเสียงเรียกดังขึ้นมาอีกแต่คราวนี้มันดังมาจากหน้าต่างหัวเตียงเสียงใกล้มาก
เพราะหัวเตียงผมติดกับหน้าต่างเลย อย่า ไปอยู่ด้วยกันไหม กลัวมาก ตอนนั้น แต่ก็พยายามตั้งสติ หายใจลึกๆแล้วท่องพุทโธ ตามลมหายใจประมาณ3 รอบ ผมจึงสะดุ้งตื่น อาการตอนนั้นเหมือนคนกำลังจะตาย มันหายใจไม่ออก นั่งอยู่สักพักก็หายใจได้ตามปกติ ถึงตอนนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่า มันคือความจริงหรือความฝัน เพราะมันเหมือนจริงมาก เย็นวันหนึ่งอยากดื่มขึ้นมา ก็เลยทักหาน้องที่ทำงานเก่า เพื่อจะเข้าไปดื่มกันหน่อย ที่ทำงานเก่าก็จะมีห้องอยู่ห้องหนึ่ง เอาไว้นั่งเล่นช่วงพักเบรก ภายในห้องค่อนข้างจะมืดเพราะไฟเสีย แสงสว่างจึงมีแค่เพียงแสงจากด้านนอกที่ส่องรอดหน้าต่างเข้ามา พอมาถึงก็จัดแจงเตรียมเสบียง เพื่อจะเข้าไปดื่มกันในห้องนั้น เราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องปัญหาเดิม แล้วเป็นไงช่วงนี้งานเยอะป่ะ โถพี่ไม่น่าถาม เยอะตลอดเลยที่เนี่ย เฮ้ยแล้วนี่มากวนหรือเปล่าเนี่ย ไม่หรอก ดึกมันต้องหลายคืนนะเนี่ย ไม่ไหว ขอรีแลกซ์หน่อยฮะ อะไรวะ เปล่าพี่ สงสัยตาฝาดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรพี่ เก้าอี้มันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ ๆ ก็ดื่มกันไปได้สักพัก น้องเขาก็ชวนขึ้นมาว่า ให้ออกไปนั่งกินข้างนอกดีกว่า ข้างในมันมืด มองไม่ค่อยเห็น ผมก็บอกไปว่าไม่เป็นไรมั้ง ก็ยังพอมองเห็นนะ น้องมันก็ขยันขยอ จนผมใจอ่อน จึงออกไปกินข้างนอกห้อง พอมานั่งน้องเขาก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆพี่ว่ะ พูดเป็นเล่น ก็นั่งกันอยู่2 คนเนี่ย น้องมันยื่นแขนให้ดูขนยังตั้งอยู่เลย ผมเลยถามว่า เห็นเป็นยังไงบ้าง มันบอกว่า ผมเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวอ่ะนางซบไหล่พี่อยู่อ่ะ เป็นเงาดำ คราวนี้ผมเองก็ขนลุกไปทั้งตัว พอกลับมาลองนั่งนึกดู ก็เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ เช่นนอนอยู่มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะอยู่ในห้อง หรือฝันว่ามีผู้หญิงชวนไปอยู่ด้วย ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า